คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคืออย่างสหรัฐอเมริกาเองก็พยายามที่จะกดดันมายังอินโดนีเซียว่าจะต้องมีการประณามทางด้านกลุ่มฮามาสอินโดนีเซียก็ประกาศชัดเจนว่าเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรกับฮามาสแล้วเขาเป็นพี่น้องกับชาวปาเลสไตน์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีการไปกระชับความสัมพันธ์กับอิสราเอลแต่ว่าในเรื่องของสถานการณ์สงครามนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือความสัมพันธ์ในเรื่องของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเรื่องอื่นๆด้วยนะครับในขณะที่อีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องกรณีกับจีนนะครับสหรัฐอเมริกากับจีนรวมถึงตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามีญี่ปุ่นนั้นเข้าไปร่วมกับสหรัฐด้วยนะครับล่าสุดนั้นรัฐบาลจีนได้บอกว่าสหรัฐและญี่ปุ่นนั้นได้ใส่ร้ายและก็พยายามกล่าวโจมตีจีนในระหว่างการประชุมสุดยอดที่กรุงวอชิงตันซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นได้ยกระดับความสัมพันธ์ด้านกลาโหมของทั้งสองประเทศครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและก็นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะนั้นเปิดเผยแผนการปรับโครงสร้างการบัญชาการทหารสหรัฐในญี่ปุ่นซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดนับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 1960 ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นมีจุดมุ่งหมายทำให้กองกำลังสหรัฐและญี่ปุ่นนั้นมีความคล่องตัวมากขึ้นในกรณีเกิดภัยคุกคามเช่นกรณีจีนนั้นเนี่ยบุกยึดไต้หวันนะครับโจไบเดนนั้นยืนการว่าจะยกระดับทางทหารในพื้นที่ใกล้เคียงจีนนั้นเพื่อการป้องกันตัวล้วนๆอย่างไรก็ตามโจไบเดนนั้นไม่ได้ซ่อนเร้นความมุ่งมั่นที่จะประสานสัมพันธ์กับชาติพันธมิตรเพื่อดวงดุลอำนาจกับจีนในขณะที่เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนตอบคำถามเกี่ยวกับการเยือนสหรัฐของคิชิดะและการยกระดับความสัมพันธ์ของสหรัฐกับญี่ปุ่นโดยกล่าวว่าทั้งสองชาตินั้นใส่ร้ายและกำลังกล่าวโจมตีจีนในเรื่องไต้หวันและประเด็นทางทะเลแทรกแซงกิจการภายในของจีนอย่างหนักและละเมิดบรรทัดฐานขั้นพื้นฐานที่ได้กำกับดูแลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงเหมาหนิงยังบอกว่าจีนไม่พอใจอย่างยิ่งและคัดค้านอย่างแข็งขันต่อเรื่องนี้และได้ยื่นข้อเรียกร้องเป็นทางการกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องบอกว่าความสัมพันธ์สหรัฐญี่ปุ่นนั้นไม่ควรกำหนดเป้าหมายหรือทำลายผลประโยชน์ของประเทศอื่นและไม่ควรบ่อนทำลายสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีคิชิดะนั้นยกย่องความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำรงไว้ซึ่งสันติภาพและประชาธิปไตยในภูมิภาคท่ามกลางที่แข็งกร้าวมากขึ้นของจีนผู้เรียกร้องให้มีสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันเหมาหนิงยืนยันการว่าปัญหาไต้หวันเป็นกิจการภายในของจีนล้วนๆพร้อมบอกด้วยว่าเราจะไม่ยอมให้มีการแทรกแซงจากกองกำลังภายนอกใดๆทั้งสิ้นซึ่งทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็จะเป็นการเจ้าภาพจัดประชุมสุดยอดไตรภาคีครั้งแรกระหว่างญี่ปุ่นฟิลิปปินส์และก็สหรัฐอเมริกาเพื่อสนับสนุนรัฐบาลฟิลิปปินส์ท่ามกลางความตึงเครียดกับจีนเรื่องของข้อพิพาททะเลจีนใต้อีกด้วยครับขณะเดียวกันนะคะจอห์นเคอร์บี้โฆษกด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาระบุเลยว่าจีนเนี่ยไม่ควรจะมีการตอบโต้มากเกินจำเป็นต่อการที่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียและก็ฟิลิปปินส์ซ้อมลาดตระเวนร่วมกันในภูมิภาคทะเลจีนใต้เพราะว่าแต่ละฝ่ายนั้นล้วนมีเสรีภาพในการเดินเรือยังมีการพูดถึงประเด็นเรื่องของเสรีภาพเพิ่มเติมนะคะว่ามันเป็นเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐกับพันธมิตรจะเดินเรือหรือว่าดำเนินการกรณีใดก็ตามสามารถที่จะทำได้ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาตในภูมิภาคทะเลจีนใต้พร้อมกันนี้จอห์นเคอร์บี้ยังเปิดเผยว่าจะมีการลาดตระเวนในลักษณะนี้เพิ่มขึ้นในทะเลจีนใต้ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทางสหรัฐอเมริกานั้นกำลังติดตามข้อพิพาททางทะเลจีนใต้ด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องราวระหว่างทางด้านจีนญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกานั้นไปดูเรื่องราวของเกาหลีเหนือกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือระบุนะครับว่าสถานการณ์ทางภูมิศาสตร์ที่ไร้เสถียรภาพรอบประเทศของเขานั้นหมายความว่าตอนนี้คือเวลาที่จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการทำสงครามให้มากเท่าที่สุดเท่าที่เคยมีมาความเห็นดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่คิมจองอึนนั้นเนี่ยไปตรวจเยี่ยมวิทยาลัยทางทหารของประเทศนะครับโดยคิมจองอึนนั้นให้คำแนะนำนะครับนักวิทยาลัยการเมืองและการทหารที่เขาตั้งชื่อเนี่ยนะครับตามชื่อของบิดานะครับก็คือวิทยาลัยนี้ชื่อว่าคิมจองอิลนะครับซึ่งก็บอกว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังยกระดับการพัฒนาอาวุธอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาภายใต้การดูแลของคิมจองอึนและก็ได้สารสัมพันธ์ใกล้ชิดด้านการทหารการเมืองกับรัสเซียท่ามกลางคำกล่าวหาว่าพวกเขาให้การช่วยเหลือรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนซึ่งทางด้านคิมจองอึนนั้นเน้นย้ำว่าถ้าศัตรูเลือกที่จะเผชิญหน้าทางทหารกับเกาหลีเหนือนะครับซึ่งเกาหลีเหนือนั้นก็พร้อมในการที่จะดำเนินการในการที่จะทำให้ศัตรูนั้นถึงแก่ความตายโดยไม่ลังเลใดๆด้วยการระดมทุกวิธีทางสำหรับการใช้วิธีการตอบโต้นะครับโดยบอกว่าเขารางของความซับซ้อนของสถานการณ์ระหว่างประเทศและสถานการณ์ความไม่เสถียรนั้นและก็ความไม่แน่นอนด้านการทหารและการเมืองรอบๆเกาหลีเหนือซึ่งเวลานี้เกาหลีเหนือนั้นต้องเตรียมความพร้อมอย่างละเอียดถี่ถ้วนเท่าที่เคยมีมาสำหรับการทำสงครามนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือน
เมษายนนั้นคิมจองอึนก็มีการกำกับดูแลการยิงทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกพิสัยปานกลางของประเทศด้วยนะครับซึ่งเป็นการใช้เชื้อเพลิงแข็งโดยที่นักวิเคราะห์บอกว่ามันจะช่วยเพิ่มศักยภาพของเกาหลีเหนือในการใช้ขีปนาวุธให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเชื้อเพลิงเหลวในปัจจุบันซึ่งเกาหลีเหนือกล่าวหาว่าสหรัฐและเกาหลีใต้นั้นกำลังยั่วยุสร้างความตึงเครียดด้านการทหารในภูมิภาคครับจากเกาหลีเหนือนะคะไปที่เกาหลีใต้กันหน่อยนะคะนับตั้งแต่ที่มีการเลือกตั้งสภาแห่งชาตินะคะแล้วก็ปรากฏว่าผลคะแนนที่ออกมาเนี่ยคือพรรคพลังประชาชนซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลได้รับการเลือกตั้งเพียงแค่90ที่นั่งเท่านั้นขณะที่ทางด้านของฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาธิปไตยนำโดยผู้นำฝ่ายค้านคืออีแจมยองนะคะได้รับเลือกตั้ง161ที่นั่งและพอไปรวมกับเสียงของพรรคฝ่ายค้านที่เป็นพรรคเล็กกลายเป็นว่าฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากกว่า175ที่นั่งด้วยกันประเด็นเรื่องนี้นะคะทำให้ผู้นำเกาหลีใต้อย่างยุนซอกยอนออกมาพูดถึงเรื่องของผลการเลือกตั้งว่ารัฐบาลเคารพการตัดสินใจของประชาชนแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะเดินหน้านโยบายปฏิรูปตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มีเสถียรภาพแต่ว่ามีการรายงานเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่มีผลการเลือกตั้งสภาแห่งชาติออกมาแบบนี้นายรัฐมนตรีฮันด็อกซูแล้วก็เจ้าหน้าที่อีก3คนในรัฐบาลยื่นใบลาออกต่อผู้นำเกาหลีใต้ทันทีเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งในครั้งนี้และผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำค่ะว่าการทำงานของรัฐบาลน่าจะต้องอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะคะเพราะว่าปัจจัยหลักในการลงคะแนนเสียงของประชาชนชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขามองว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องของสวัสดิการสังคมเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องแล้วก็คอร์รัปชันด้วยนะคะส่วนผู้นำของเกาหลีใต้อย่างยุนซอกยอนนั้นก็จะมีอีกวาระเพียงแค่สมัยเดียวนะคะจะครบวาระก็คือปี 2570 ค่ะครับคือเอาง่ายๆนะครับการเลือกตั้งที่ว่าเนี่ยก็คือการเลือกตั้งสสนั่นแหละนะครับของทางด้านเกาหลีใต้เขาการเลือกตั้งสสของเขานั้นก็มีทั้งในส่วนของสสเขตและก็สสบัญชีรายชื่อนะเขตของเขาเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย254ที่นั่งนะฮะส่วนอีก46ที่นั่งนั้นเนี่ยบัญชีรายชื่อปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยครองเสียงข้างมากในสภานะแม้ว่าจะไม่ถึง200ที่ไม่ถึง200ที่นั่งก็ตามแต่มีทั้งหมดเนี่ยกว่า170ที่นั่งคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ายุนซอกยอนนั้นน่าจะลำบากในการบริหารงานในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เพราะจะผ่านกฎหมายต่างๆนั้นเนี่ยน่าจะทำได้ยากแล้วนะครับนี่คือเรื่องของการเมืองในเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ไปดูที่เนปาลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับที่เนปาลนั้นเกิดการประท้วงขึ้นนะฮะการประท้วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจก็ไปใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายการประท้วงนะครับซึ่งลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกห้ามเนี่ยนะครับคือชาวเนปาลนั้นเนี่ยที่ออกมาประท้วงเนี่ยคุณผู้ชมจุดประสงค์เขาต้องการเรียกร้องให้มีการรื้อฟื้นระบอบกษัตริย์กลับมาใช้ขึ้นใหม่นะฮะคุณผู้ชมก็คือเขาอยากให้ระบบกษัตริย์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นในเนปาลอีกครั้งหนึ่งประเทศเนปาลซึ่งประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูนั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐมาตั้งแต่ปี 2008 ในเวลานั้นรัฐสภาได้ลงมติให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์ครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัฐบาลในครั้งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพที่กินเวลานานนับ10 ปีเพื่อยุติสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศและทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 16,000 คนการชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองจัดโดยกลุ่มชาตินิยมฮินดูและระบอบกษัตริย์พรรคเนี่ยครับพรรครัฐสตรียาประชาตันตราซึ่งปัจจุบันก่อตัวเป็นพรรคที่ใหญ่เป็นอันดับ5ในรัฐสภาโมฮันเศรษฐาโฆษกพรรคสรุปข้อเรียกร้องของพรรคนั่นก็คือการรื้อฟื้นสถาบันกษัตริย์รัฐฮินดูและการยกเลิกระบอบสหพันธรัฐนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยพรรคนี้เนี่ยครับได้ให้คะแนนสำนักนายกรัฐมนตรีเนปาล40คะแนนพร้อมนำเสนอบันทึกข้อตกลงฉบับสมบูรณ์ซึ่งพวกเขายังได้แถลงประเด็นชี้ขาดเพิ่มเติมด้วยอีกทั้งยังเรียกร้องให้มีการต่อต้านคอร์รัปชันและการดำเนินมาตรการเพื่อให้เกิดธรรมาภิบาลสมเด็จพระราชาธิบดีชยาเนนทระกษัตริย์องค์สุดท้ายของเนปาลเสด็จขึ้นครองราชย์ครั้งที่ 2 เมื่อปี 2001 จนถึงขณะนี้ทรงยังไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศรวมถึงการเรียกร้องให้มีการนำสถาบันกษัตริย์กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะคือเลิกใช้กันไปตั้งแต่เมื่อปี 2008 ตอนนี้เรียกร้องกลับมาให้ประเทศนั้นเนี่ยมีระบอบกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเนปาลครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ